เดือดวีวิโอเลตลั่นเจ็บปวดรู้สึกเหมือนถูกทำลายชื่อเสียงและศักดิ์ศรีนักร้องทิ้งกลางพิธีเปิดซีเกม 2025 เรื่องเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคยับเยินก็ฟักกิ้งฮีโร่แฉยับบรีฟมาให้ลิปซิงค์ 100% นักร้องปิดไมค์ในหูฟังหมดแต่ทีมถ่ายทอดสดดันเปิดไมค์สดออกอากาศทำให้เสียงวีที่ร้องออกไปเพี้ยนเพราะไม่ได้ยินเสียงตัวเองวีโพสต์ระบายสุดช้ำยืนยันชีวิตนี้แทบไม่เคยลิปซิงค์ถ้ารู้ก่อนคงถอดหูฟังร้องสดไปแล้วด้านแฟนหนุ่มก้าวจิรายุเดือดจัดบอกพูดไม่ออกผิดหวังกับการจัดการแบบสุดจะบรรยายงานใหญ่ระดับชาติพลาดแบบนี้ได้ยังไงคนที่รับกรรมคือศิลปินเห็นใจจริงๆครับงานนี้